จะไปนึกจะไปฝันว่าช้างกับจระเข้เนี่ยจะสามารถมาเจอกันได้ แล้วก็สามารถมาประลองกำลังกันได้คุณผู้ชมครับพาไปที่ประเทศบอตสวานาในแอฟริกานะครับนี่คือช้างป่าแอฟริกากำลังมากับครอบครัวเลยดูดน้ำกันจุ๊บเล่นน้ำกันอยู่เนี่ยนะครับ3 ตัวพ่อแม่ลูกจระเข้กันงูช้างมาจากไหนไม่รู้แขกมาได้รับเชิญของครอบครัวโอ้แล้วเป็นไงโอ้โหนี่เป็นไงเดี๋ยวกระชื่อว่าไปถ้าติดรู้เลยว่าแรงช้างเนี่ยแค่มันเหวี่ยงงวงเนี่ยนะซี่โครงคนหักแล้วอ่ะแล้วมันดึงจระเข้ทั้งตัวขึ้นมาได้อ่ะแรงเยอะขนาดไหนจระเข้นี่ก็ไม่รู้ว่าเล่นกับใครอยู่นะเนี่ยโดนจับฟาดตัวไม่ร้อนเหมือนกันนะครับจระเข้มีกำลังดูดน้ำอยู่เลยช้างที่เห็นสลัดสู้กับจระเข้อยู่เนี่ยนะครับเขาบอกว่าสุดท้ายจะสามารถสลัดมันหลุดออกไปได้และภาพนี้เนี่ยคนที่เห็นปุ๊บบอกเลยแม้กระทั่งคนถ่ายยังตกใจนานๆได้เจอสักทีหนึ่งนะฮะโอ้เป็นภาพสวยบังเอิญแต่ถ้าหากว่า